สิ่งทุกทายพี่น้องครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพอกับผมอีกแล้วนะครับได้ช่องมุ่นวายสารพากินครับพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมากินนี่เลยครับผมตำมั่วทะเลครับผมพี่น้องสอนไปใส่แล้วป่ะเนี่ยสดน้ำกันจากบ้านพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บมาแซ่บแซ่บต้องกันครับพี่น้องเก็บพักหลายๆพี่น้องมะเขือกรอบดีครับพี่น้องขออนุญาตพี่น้องใส่มือนะครับผมกินมะเขือสมเหมือนกันนะหวานแบบเนื้อปูพี่น้องอันนี้เขาเอิญพักเองพี่น้องคล้ายๆผักกาดหินแซ่บอยู่พี่น้องลองซื้อมากินบ้างปูปลาไม่ได้ปูนะตาปลาเบื่อออกน้ำมันแกมผักสลัดเหมือนกันนะพักเนี่ยที่แรกกินโมเก่งนะครับพี่น้องมันเกลือมาเฮ็ดคลิปเนี่ยพี่น้อง
ให้ไปกินไปที่ยังก็ยังหวานไปบ้านี้มาเด้อครับพี่น้องได้ยินเสียงยังบ่พี่น้องโอ้ผู้ใดน้องมาหยอกกันย่ำนี่เสียงเขากล้องแล้วเนาะบัดนี้แฮงบ่เมียแฮงบ่อยู่แกงก็ปักซี่พี่น้องแซ่บเป็นยังเบิดกระดองมันมียังให้กินนี่ปูนี่นะคักพี่น้องเบิดอะไรพี่น้องว่าแมนซิบเบิด
สิ่งสุดท้ายพี่น้องเบิดครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมก็มากินตำมัวทะเลครับผมให้พี่ให้น้องเบิงถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมในเด้อครับผมการกินอาจจะบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับผมมีหนัง มียังแนะนำติชมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับพี่น้องผมจะได้นำไปปรับพัฒนาต่อไปครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ